เตือนถนนลื่นช่วงถนนเชียงใหม่เชียงรายกิโลเมตรที่34ครับช่วงนี้เชียงใหม่และภาคเหนือมีฝนตกลงมาปรอยๆนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนที่มาพร้อมกับฝนในถนนเชียงใหม่เชียงรายช่วงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เขตติดต่ออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเมื่อค่ำคืนวันที่13มีนาคมที่ผ่านมามีรถเกิดอุบัติเหตุกว่า20คันครับโดยสาเหตุหลักๆมาจากถนนลื่นและแสงสว่างไม่เพียงพอจึงอยากฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังกันครับ